สวัสดีครับผมนายทักษิณนาเครือครับรหัส6310460255ครับวันนี้จะมาทำกราฟจากสัญญาณนะครับกราฟสัญญาณนะครับจากโจทย์นะครับ xt ให้มาเท่ากับ 1.5t นะครับตั้งแต่0ถึง t 0ถึง2นะครับก็กราฟก็จะเป็นเริ่มตั้งแต่0นะครับถึง3นะครับอันนี้1คูณ1.5ได้ 1.5นะครับนี่นะครับแล้วก็2คูณ1.5ได้3ครับความสูงก็เลยได้เท่ากับ3ครับก็ในส่วนของ d นะครับข้อ d วันนี้จะมาทำข้อ d กับข้อ e นะครับก็เริ่มแรกนะครับ ให้ทำการดึงตัวร่วมนะครับ x ลบ1คูณ t ลบ1ครับก็จะได้ว่าจากเดิมนะครับ xt นะครับรูปบนนะครับก็จะได้เป็นลบ2นะครับ t จากเดิมเป็น2นะครับหารด้วยลบ1ก็จะได้ลบ2นะครับสูง3 1.5เหมือนเดิมครับต่อมาเป็นการชิฟติ้งนะครับคือการเลื่อนด้านขวาไป1นะครับเนื่องจากติดลบนะครับก็จะได้ว่าตั้งแต่3ครับ 1.5 ลบ1ถึง1ครับอันอื่นเป็น0นะครับไม่ต้องวาดกันนะครับแล้วก็อันนี้คือคำตอบของข้อ D นะครับในส่วนของข้อ E นะครับทำเหมือนกันเลยก็คือ x ดึงตัวร่วมได้ลบ2นะครับคูณ t ลบ2คูณ t ลบ1นะครับก็จะได้ว่า xt จากเดิมนะครับคือรูป a นี่ครับทำการหารด้วยลบ2นะครับก็จะได้เป็นลบ1ครับก็จะได้รูปนี้นะครับลองก็ได้มั้งแล้วก็ทำการชิฟติ้งนะครับคือการเลื่อนด้านขวานะครับเนื่องจากติดลบนะครับไป1ครั้งนะครับก็จะได้ตรงนี้ครับได้1นะครับความสูงอยู่ที่3นะครับตอนนี้ 1.5แล้วครับนะครับอันนี้คือคำตอบของข้อ E นะครับจบแล้วครับ